สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐา ภพช้างเผือก ชื่อเล่นชื่อน้องออดี้ ผมอยู่เรียนวังไกลกังวลอยู่ชั้นบ้าน2/2ครับร่องหูนกครูเบญจมาศ ดามอนนินทรีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเสียงสัญญาณครับ เสียงสัญญาณสำคัญต่างๆครับ เสียงสัญญาณสำคัญต่างๆครับ อันนี้เสียงรถตำรวจภาษาอังกฤษว่า police car ครับ เมื่อเราได้ยินเสียงรถตำรวจเราจะต้องทำยังไงบ้างครับลูก ต้องชิดครับ ชิดทางไหนครับ ชิดตรงนี้ครับ ชิดขอบทาง ชิดขอบทางครับ เพราะอะไรครับ เพราะต้องให้รถตำรวจไปก่อนครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินครับ อันนี้เสียงรถนั่นครับเสียงรถพยาบาลนั่นก็คือแอมบูเลนซ์ภาษาอังกฤษว่าแอมบูเลนซ์ครับ เมื่อเราได้ยินเสียงรถแอมบูเลนซ์หรือรถพยาบาลเราต้องทำยังไงบ้างครับลูก ต้องชิดข้างทางครับ เพราะอะไรครับ เพราะเผื่อมีเหตุคนประสบอุบัติเหตุคนไข้ครับ อันนี้คือเสียงรถดับเพลิงครับภาษาอังกฤษว่า fire truck ครับ เราเจอรถดับเพลิงเราต้องทำไงครับลูก ต้องชิดข้างทางครับ เพราะมือเกิดมีไฟไหม้ครับ คนติดอยู่ในบ้านที่มีไฟไหม้ครับ แล้วก็ตึกที่มีไฟไหม้คนติดอยู่ในนั้นด้วยครับ ต้องรีบไปดับเพลิงใช่ไหมครับลูก ใช่ครับ อันนี้คือเสียงรถไฟครับ ถ้าเราอยู่ที่สถานีรถไฟ เราจะต้องหลบอยู่ที่เส้นสีเหลืองครับ เพราะเผื่อรถไฟมาครับ เราต้องระมัดระวังตัวเองใช่ไหมครับลูก ใช่ครับ แล้วถ้าเราขับรถหรือขี่รถอยู่ล่ะครับกำลังจะข้ามทางรถไฟเราต้องทำยังไงบ้างล่ะครับลูก เราต้องหลบอยู่ตรงไม้ครับ ที่กั้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วเราจะข้ามได้ตอนไหนอะครับ ตอนที่รถไฟมันไปก่อนครับ รถไฟไปแต่ว่าไม้มันยังไม่ยกเราจะข้ามได้ไหมครับ ต้องรอให้ไม้ยกแล้วก็รถไฟไปด้วยครับ เราถึงจะข้ามได้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนี้คือเสียงสัญญาณเตือนเคารพธงชาติครับ ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งครับ ต้องรีบไปต่อแถวเคารพธงชาติครับ หากชอบคลิปพวกเราให้กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poddy Family ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย